วัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูที่กำลังฮิตมากๆใน ASMR นะครับนั่นก็คือเมนูที่เรียกว่า Fruity Lolly Pop กับถังหูลู่นะครับ2เมนูนี้ต่างกันยังไงเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับไปเดี๋ยวเราเริ่มที่ Fruity Lolly Pop กันก่อนแล้วกันนะครับขั้นตอนแรกเราก็จะเอาผลไม้นะครับทรงกลมเนี่ยมาหั่นให้มันเป็นแว่นๆนะครับบางๆนี่เลยครับส้มแต่ตัวส้มนะครับจะใหญ่ไปหน่อยเราก็หั่นครึ่งให้มันมีแบบเป็นอมยิ้มจริงๆอย่างนี้นะครับใส่ลงไปเราจะใช้ถ้วยมัฟฟินนะครับซึ่งถ้วยมัฟฟินเนี่ยมันก็จะมีฟอยล์อยู่ด้านในทำไมเราถึงต้องใช้แบบที่มีฟอยล์อยู่ด้านในนะครับก็เป็นเพราะว่าฟอยล์เนี่ยจะกันให้แคนดี้นะครับหรือน้ำตาลของเราเนี่ยไม่ไปติดกับกระดาษนะมันก็จะเพิ่ม texture นะครับมันจะเพิ่ม texture ด้านนอกทำให้โรลลี่ป๊อปของเราเนี่ยน่ารักมากขึ้นโอเคแล้วก็เลมอนครับแล้วก็ใส่ลงไปเลยครับแต่วันนี้ครับเพิ่มเติมความสดใสของเราก็คือบีทรูทนะครับก็จะมีสีแดงจะทำให้ตัวฟรุตตี้โรลลี่ป๊อปของเราเนี่ยมีสีสันมากขึ้นแล้วก็ใส่ลงไปในถ้วยมัฟฟินครับแต่อย่างที่บอกว่าวันนี้มีอีกหนึ่งเมนูที่เราทำนะก็คือถังหูลู่นะครับก็คือใช้ผลไม้สดเนี่ยแหละมาเคลือบกับน้ำตาลเดี๋ยวเราจะเอาไม้นะครับนี่เสียบลงไปด้านในนี้ทำน้ำเชื่อมนะครับเดี๋ยวเราจะใช้น้ำตาลทรายเบเกอรี่น้ำตาลทรายเบเกอรี่เนี่ยจะเป็นน้ำตาลที่ค่อนข้างละเอียดหน่อยนะมันจะทำให้ละลายง่ายครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลลงไปพอใส่แล้วนะครับเราก็เขย่านิดนึงนะครับเพื่อให้น้ำเชื่อมแล้วก็น้ำตาลเนี่ยมันเกลี่ยกันนะครับตามด้วยน้ำเปล่านี่เขย่านิดนึงเดี๋ยวเราจะเปิดไฟปานกลางนะครับถ้าไฟแรงไปเนี่ยมันก็จะคอนโทรลยากแต่ถ้าไฟเบาไปเนี่ยมันก็จะช้าในขั้นตอนนี้นะเพื่อนๆนะครับอย่าเอาอะไรลงไปคนเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาอะไรลงไปคนเนี่ยน้ำเชื่อมของเราเนี่ยก็จะเกิดคริสตัลไลท์นะครับเพราะนั้นห้ามคนเดี๋ยวเรารอให้เขานะครับเดือดแล้วเราก็ค่อยมาเช็คพอน้ำตาลเดือดแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็ควิธีการเช็คบอกเลยว่าสนุกมากๆเราปิดไฟก่อนเลยครับแล้วก็ใช้ผ้าจับหูหม้อนะเอียงเขานิดนึงครับแล้วก็ใช้ซ่อมปาดลงไปแบบนี้แล้วก็เป่าครับน้ำเชื่อมของเราก็พร้อมใช้แล้วครับพอน้ำเชื่อมของเราเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตักน้ำเชื่อมเนี่ยลงไปในผลไม้ที่เราเตรียมเอาไว้ในฟอยล์นะให้ตัวน้ำเชื่อมของเรานะครับโคลสผลไม้ให้หมดพักเขาไว้นะครับจนกว่าเขาจะแห้งอีกอันนึงครับถังหูลู่เราจะใช้ผลไม้สดนะครับเสียบไม้แล้วเดี๋ยวเราจะมาจุ่มเขาลงไปแบบนี้เอาผลไม้นะครับจุ่มลงไปแล้วก็ค่อยๆหมุนโค้ดเขาค่อยๆโค้ดเขาครับนี่มันก็จะออกมาเป็นใสๆแบบนี้ครับมันก็จะคุมเจ้าสตรอเบอรี่ของเราจนหมดนะแล้วเราก็ค่อยๆหมุนครับค่อยๆหมุนไปแล้วเราก็จะวางลงบนถ้วยครับพักเอาไว้ประมาณ20นาทีเสร็จแล้วนะครับฟรุตตี้โรลลี่ป๊อปกับถังหูลู่ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะเอาฟรุตตี้โรลลี่ป๊อปนะครับออกจากกระดาษฟอยล์นี่ครับแค่เอาสปาตูล่าอันเล็กนะครับเสียบเข้าไปก็เอาออกมาได้แล้วครับส่วนอันสุดท้ายนะครับเป็นถังหูลู่นะครับด้านนอกเนี่ยก็จะมีความกรอบจากน้ำตาลนะครับส่วนด้านในเนี่ยก็จะมีความหวานอมเปรี้ยวของสตรอเบอรี่นะครับเมนูนี้บอกเลยว่าเป็นเมนูอมยิ้มที่สามารถสร้างรอยยิ้มให้เพื่อนๆได้ถ้าชอบก็ลองไปทำดูนะครับทริคนี้ by Top ครับ